ไว้ละอย่าเสื่อใจกะไก่กินเดินนั่งดูอีกสามสินในเฮือนให้มันเพียนกะเก็บเมียนของนั้นย้ำเพิ่นวนเวียนเกี่ยวหมอลานังขึ้นบ้านเก่าละขอให้พวกมัวเจ้าทำบุญสร้างกะสงหาละอาเอื้อนหน้าเป็นปัญหาละข้ามุนมันเป็นปั่นแดงละเพื่อนบ่ทวงป้อนแดงละอย่าลืมคำเมียกะเตือนเจ้าละให้เจืองเอานานละนานละหลวงเมียยังบอกให้ยังไม่ค่อยหวานบาดเอาจริงผัดซับบาละอยากเอิ้นหามากินลิ้นของมันโมสาบาดว่าเอากะมนให้คนจันไหนคนเกเลเบาวางละเบาบ่เมียนเบาบ่คล้องเม่นเอามนให้มันคล้องสมากะตีทอกเทียมหลงน้ำเมียนนาทีละผู้แจ้งแล้วลาบัดเนี่ยคนบ่เฮ็ดอย่าสนใจจานเสนวนตัวหลวนี้สื่อแม่มันดานั้นหันมาหาลูกสาวลาวว่าจานที่หวานอ้อยนะนอคำนอเมียได้หัวสาบเรื่องละเครื่องแขนแม่นแน่นอนว่าเปียใจเจ้าหลอนละเฝ้าป้อนบ่มีศาสตร์ต้านปัญหาที่ข้าใจละให้ปงใส่กับปันแก้วละเริ่มแต่เมื่อนี่แล้วแม่สิยกหมอลันดกตัวเป็นของพาวานดีถูกสิ่งอันสิวังมวนนะเอาอยู่บนลูกลาจ้าเอาแม่จ้าเอาตั้งแต่กรุงเทพกรุงไทยมาแต่พัทยามันกะว่ามวนนี่ละเมื่อนี่ละย่ายปิ่มไว้หนูกะว่ามวนกับแม่จังสี่ซุมือตัวหลานน้อยจะบ่ฟังขอชื่อแม่กะบ่มีล่าได้ฟังนี่ล่ะลูกหล่ะจะเป็นเจ้าว่ามวนเนาะมื้อนี้บอกกับแม่กะว่ามวนจังสี่ด้วยแม่ใหญ่เนาะส่วนเปียสายของเจ้าบ่เอาหยังให้พ่อเงียงสิให้มันออกเฮือนสมบัติหยังแม่บ่ให้ละพอมันนั่นเฮ็ดบ่ดีภาวาดีให้เจ้าทำหน้าที่เลี้ยงแม่อย่าวางป่าเดินนางดื้อจ้าตั้งแต่นี้ต่อไปพาบดีสิเลี้ยงแม่ยังเป็นธรรมสิบ่ให้แม่ยากซะยายน้องแม่สิเลี้ยงเจ้าจนแจบจับมับปุ่นนะแม่อีกให้นางวัว